มสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียมหรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU Wisdom TV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Storeกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะกับช่วง Wisdom Worldwide นะคะวันนี้ไม่รอช้าดีกว่าพี่เอโอ้โหข่าวสารอัดแน่นเลยพี่เอคะพี่เอเป็นพนักงานในร้าน Drive Thru เนี้ยแล้วพี่เอจะตกใจไหมถ้ามีหนุ่มคนหนึ่งโยนจระเข้ใส่พี่เอตกใจสิเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้หามจริงๆค่ะเพราะอะไรไม่รู้นะคิดที่ว่าเราเป็นลิงหรือเปล่าลิงกลัวจระเข้ต้องไปถามคนนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหใช่ค่ะเพราะข่าวนี้นะคะทำให้ลูกค้าในร้านค้านี้นะคะแตกตื่นแล้วก็หนีกันโอลหม่านเลยทีเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะคะผู้ชายคนนี้ถึงได้นำจระเข้ไปโยนในร้านอาหารและก็ต้องถามพี่ๆทั้งสองท่านนะคะว่าชอบแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าก็ดีนะได้อยู่แต่ก็ไม่ถึงกับติดตามแต่ก็ได้อยู่พี่ไม่ชอบดูไม่เคยรู้เรื่องเลยเอาละค่ะแต่ทีนี้ก็เอาใจสาวกนะคะเพราะว่าเล่มที่8กำลังออกมาแล้วล่ะค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องไปติดตามชมกันค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Baby Oil นะคะในช่วงของ Wisdom Worldwide ค่ะวันนี้ค่ะก็มีข่าวสารต่างประเทศนะคะมาฝากหลายเรื่องกันเลยทีเดียวเริ่มต้นกันวันนี้นะคะคณะนักวิทยาศาสตร์นานาชาติค่ะก็ออกมาประกาศแล้วนะคะว่ามีการค้นพบค่ะคุณผู้ชมคลื่นความโน้มถ่วงนะคะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในทฤษฎีสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั่นเองค่ะองค์กร LIGO Scientific Collaboration นะคะก็ออกมาประกาศการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงซึ่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะเคยทำนายไว้เมื่อปี 2498 หลังความพยายามกว่า 50 ปีและเงินลงทุนสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนโดยใช้เครื่องตรวจขนาดมหึมานะคะซึ่งประกอบด้วยท่อความยาว 4 กิโลเมตร 2 ข้างซ้ายและขวาที่ทำมุมกัน 90 องศาโดยปลายของแต่ละท่อก็จะมีกระจกติดอยู่วิธีการตรวจจับคลื่นนะคะก็คือเจ้าหน้าที่จะทำการยิงแสงเลเซอร์ออกไปในอวกาศและทำการตรวจจับแสงที่สะท้อนกลับมาหากแสงที่สะท้อนกลับมานั้นมีค่าเปลี่ยนจากค่าแรกที่ส่งออกไปความยาวของท่อก็จะยึดแล้วก็หดเปลี่ยนเป็นไปด้วยนะคะนั่นก็แสดงให้เห็นว่าสามารถตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงได้นั่นเองและเมื่อวานนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ยืนยันการตรวจพบคลื่นที่ว่าทั้งในพื้นที่เมืองแฮนฟอร์ดวอชิงตันลิฟวิงสตันแล้วก็หลุยเซียนานะคะในเวลาเดียวกันขึ้นความโน้มถ่วงคือคลื่นที่ปลดปล่อยออกมาเมื่อมีวัตถุที่มีมวลมากคลื่นที่ด้วยความเร่งเช่นกิจกรรมรุนแรงในอวกาศอย่างหลุมดำโคจรรอบกันหรือว่าซูเปอร์โนวาเป็นต้นเมื่อวัตถุที่มีมวลมากทั้ง2คลื่นนะคะเข้าหากันก็จะมีการปล่อยคลื่นความโน้มถ่วงออกมาซึ่งสามารถตรวจจับได้ยากมากนะคะในการค้นพบครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการค้นพบครั้งแรกในประวัติศาสตร์และก็ศาสตราจารย์คัสเติลดัชมันค่ะจากสถาบันฟิสิกส์ความโน้มถ่วงประเทศเยอรมนีผู้เป็นหัวหน้าองค์กร LIGO Scientific Collaboration นะคะในทวีปยุโรปเนี่ยก็บอกว่าการค้นพบนี้เป็นการพัฒนาที่สำคัญที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์นับตั้งแต่มีการค้นพบโครงสร้างของ DNA เลยก็ว่าได้ซึ่งจะช่วยให้มนุษย์นะคะสามารถเข้าใจปรากฏการณ์อื่นๆทางด้านดาราศาสตร์ได้มากขึ้นเช่นการยุบตัวของซูเปอร์โนวาเป็นต้นและการนำไปสู่การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์อย่างก้าวกระโดดในอนาคตค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะก็ขอเอาใจสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์กันค่ะเพราะตอนนี้นะคะเล่มที่8ของแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นกำลังที่จะวางแผงแล้วนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะJ.K. Rowling นะคะผู้เขียนหนังสือ Harry Potter ได้ประกาศผ่านเว็บไซต์นะคะ Pottermore ของตัวเธอเองนะคะว่าตอนที่8ของหนังสือชุด Harry Potter ชื่อ Harry Potter and the Cursed Child ซึ่งถูกนำไปสร้างเป็นละครเวที2ตอนจบจะถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือออกจำหน่ายในช่วงฤดูร้อนปีนี้โดยหนังสือที่อยู่ในรูปของสคริปต์นะคะฉบับฝึกซ้อมพิเศษจะได้เลิกวางจำหน่ายก่อนตอนเที่ยงคืนของวันที่3กรกฎาคม1วันหลังละครเวทีเรื่องนี้เปิดการแสดงในย่านของ West Endของกรุงลอนดอนนะคะและในเรื่องราว Harry Potter and the Cursed Child ค่ะก็จะเดินเรื่องต่อจากฉากที่แฮร์รี่นั้นบอกลาลูกๆของเขาที่ชานชาลา19 ปีหลัง Battle of Hogwarts ในภาพยนตร์ Harry Potter ภาคก่อนนั่นก็คือ Harry Potter and the Deathly Hallows นั่นเองค่ะไปดูกันที่นิทรรศการกันบ้างดีกว่านะคะ
ก็มีการเฉลิมฉลองครบรอบ100 ปีของนิตยสารโวกนะคะที่ประเทศอังกฤษซึ่งงานนี้ก็มีการรวบรวมนิตยสารเก่าๆรวมถึงนะคะรูปภาพเก่าๆนั้นมาจัดแสดงด้วยค่ะBritish Vogue นะคะนิตยสารแฟชั่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกก็ถูกก่อตั้งในอังกฤษตั้งแต่เมื่อปี 2459 หรือระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 หลังการปิดล้อมทางทะเลของกองทัพเรือเยอรมันจนทำให้สินค้าต่างๆจากภาคพื้นทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกาถูกนำเข้าน้อยลงและหนึ่งในนั้นค่ะก็คือ Vogue ฉบับอเมริกาดังนั้นบริษัทแม่ของ Vogue จึงได้นำ Vogue นะคะมาก่อตั้งในกรุงลอนดอนและในปีนี้นิตยสาร Vogue ฉบับประเทศอังกฤษก็มีอายุครบศตวรรษแล้วงานนี้จึงมีการฉลองด้วยการจัดนิทรรศการรวบรวมนิตยสารจากหอจดหมายเหตุและคอลเลกชันระหว่างประเทศโดยรวบรวมไว้กว่า280เล่มค่ะทั้งฉบับโบราณตั้งแต่ต้นศตวรรษที่20และภาพถ่ายยุคแรกนะคะจากการถ่ายแบบแฟชั่นแล้วก็มีการนะคะนิทรรศการนี้ก็จะมีขึ้นที่หอศิลป์ค่ะระหว่างวันที่11กุมภาพันธ์ถึง22พฤษภาคมนี้ค่ะปิดท้ายกันวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูหนุ่มคนนึงนะคะที่ถือว่าสุดหามเลยทีเดียวค่ะมีการนะคะนำจระเข้ค่ะไปโยนนะคะในร้านอาหารแบบ drive-thru จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะหนุ่มชาวอเมริกันนะคะก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมในข้อหาทำร้ายร่างกายหลังโยนจระเข้ตัวหนึ่งค่ะเข้าไปทางหน้าต่างร้านอาหารแบบ drive-thru โจชัวเจมส์นะคะหนุ่มชาวอเมริกันจากรัฐฟลอริดาขับรถเข้าไปทำทีสั่งเครื่องดื่มในร้านเวนดี้ร้านอาหารแบบ drive-thru แห่งหนึ่งใน Royal Palm Beach หลังจากนั้นนะคะพนักงานก็ส่งเครื่องดื่มให้เขากลับหันนะคะไปอุ้มจระเข้ขนาดลำตัวยาว3 ฟุตโยนเข้าใส่หน้าต่างร้านสร้างความแตกตื่นให้กับพนักงานและผู้คนที่เข้ามาใช้บริการเป็นอย่างมากเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเคลื่อนย้ายและครอบครองสัตว์อันตรายอย่างผิดกฎหมายซึ่งเจ้าตัวก็เผยนะคะว่าพบจระเข้ตัวนี้อยู่ข้างทางค่ะบนถนน Southern Boulevard จึงนำมาที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะคะหนุ่มจอมหามรายนี้ก็ได้ถูกสั่งห้ามเข้าใกล้ร้านเวนดี้ห้ามยุ่งเกี่ยวกับสัตว์รวมถึงสุนัขที่แม่ของเขาเลี้ยงไว้ด้วยและยังต้องเข้านะคะรับการประเมินสุขภาพจิตเพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายต่อผู้อื่นนอกจากนี้ค่ะหากเขาไม่ผ่านการตรวจหาสารเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์ในร่างกายต้องประกันตัวด้วยวงเงินนะคะ 6,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณกว่า 200,000 บาทส่วนจระเข้นั้นก็ถูกนำไปปล่อยในคลองบริเวณที่พบนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารต่างประเทศค่ะที่เบบี้ออยได้นำมาฝากกันสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะต้องขอบคุณน้องเบบี้ออยนะคะที่นำเรื่องราวดีๆจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากเรากันค่ะใช่ค่ะแต่วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการของเราแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้เป็นประจำเวลาเดิมตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์4 โมงจนถึง5 โมงเย็นวันนี้เรา3 คนและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ